ไหมนะครับก็เอาคีย์บอร์ดเมื่อ2ปีก่อนนะครับ Keychron K4 มาทำการมอดจากเสียงที่มันป้องป้องแป้งแป้งแบบนี้นะฮะให้กลายเป็นแบบนี้ครับก่อนอื่นก็ต้องมาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับสำหรับมือใหม่ผมซื้อจากใน Shopee นะครับมาเป็นเซตเลยถ้าสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตัวแรกเป็นที่แกะสวิตช์นะครับผมสวิตช์ที่นำมาเปลี่ยนในครั้งนี้ผมเลือกเป็น Gateron Yellow Switch นะครับก็สั่งจากทางร้านเดียวกันเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเซตคู่กันนะครับจริงๆใช้แค่3อันแค่นั้นแหละฮะตัวจับสวิตช์นะครับตอนที่เราจะเอามาลูบจริงๆไม่จำเป็นก็ได้ครับอันนี้จำเป็นนะครับตัวแกะคีย์แคปตัวนี้เป็นที่ดึงสวิตช์นะครับจำเป็นครับอันนี้เป็นน้ำยาลูบชนิดต่างๆนะครับเป็นลูบสวิตช์ลูบสแตปแล้วก็ลูบสปริงนะครับความหนืดจะต่างกันตัวนี้ก็จะเอาไว้ลูบตัวสวิตช์นะครับ Clytok 2050 G0 นะครับตัวนี้ชื่อ Paramex นะครับเอาไว้ลูบตัวปุ่ม Space Bar ปุ่มชิปนะครับในส่วนของตัวที่เป็นก้านเหล็กนะครับอันนี้ที่วางแท่นวางนะครับจริงๆไม่จำเป็นแล้วผมไม่ได้ใช้เลยกล่องตัวนี้เอามาใช้สำหรับลูบสวิตช์นะครับหรือใครไม่มีก็เอาใส่ถุงพลาสติกก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเขย่าเดี๋ยวมาดูจะเห็นในขั้นตอนอีกทีนะครับเทปมัดเอาไว้สำหรับลดเสียงเวลาที่ปุ่มชิปปุ่ม Space Bar มันกระแทกลงไปนะเราไขน็อตจากด้านข้างออกก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็สไลด์มันใช้ที่ดึงคีย์แคปออกให้หมดก่อนนะครับมาถึงขั้นตอนดึงสวิตช์ออกบ้างนะครับเดี๋ยวจะลองกดให้ดูครับว่าเสียงเดิมของ Red Switch เนี่ยมันจิ๊กยังไงอันนี้เทียบกันของเก่ากับของใหม่นะครับก็จะเห็นว่าแบบใหม่เนี่ย Gateron จะเป็น5พินแต่พอดีว่า Keychron K4 V2 ของผมมันมีช่องให้ใส่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าของท่านไหนซื้อไปใส่ไม่ได้มีแค่ช่อง3พินก็ตัดขาสีขาว2ขานั่นออกฮะไม่ยากเลยไม่ยากลองฟังเสียงเทียบดูนะครับหลังจากแกะสวิตช์ออกเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาแกะตัวสแตปออกกัน
วิธีการแกะตัวสแตปออกนะครับก็ไม่ยากฮะเอาตัวเหล็กปลายแหลมอะไรก็ได้นะครับกดไปที่ตรงล็อกทั้งสองฝั่งนะครับมันก็จะเด้งออกมาแล้วเราก็เอาครีมที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงของผมนะครับหนีบออกมาฮะทำอย่างนี้กับทุกอันนะครับแล้วเวลาแกะออกก็คือดันหมุนออกไปด้านนอกนะครับดันออกจากตัวมันก็จะหลุดออกมาให้อย่างนี้ครับทำแบบเดียวกันทั้งสองฝั่งครับดันออกก็จะดึงออกมาเพื่อที่จะทำความสะอาดตัวก้านเหล็กทั้งหมดออกได้นะครับตัวขาสแตปจะเป็นอย่างนี้นะครับอันเล็กๆเป็นตัวที่ทำให้ส่งเสียงความรำคาญของเรานะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาจัดการมันกันวันนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดตัวแกนเหล็กทุกอันให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาดัดให้มันตรงนะครับวิธีการดัดก็ไม่ยากครับวางไว้บนหน้าจอมือถือแล้วก็เอาครีมหนีบทั้งสองฝั่งนะครับค่อยๆดัดทีละนิดทีละนิดมันหักได้นะครับอย่าบิดแรงค่อยๆบิดทีละนิดครับวิธีจะเช็คว่ามันตรงแล้วดีแล้วหรือยังนะครับก็วางบนหน้าจอมือถือแล้วเราลองเอานิ้วแตะๆดูครับว่ามันเริ่มที่จะไม่กระเด้งขึ้นมาตามมือแล้วหรือยังโอเคน่าจะตรงดีแล้วครับก็สามารถที่จะเตรียมเอาไว้สำหรับลูปได้หลังจากนั้นเราก็แกะตัวแผ่นเพลทออกมานะครับเพื่อที่จะเอามาทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแกะแบตเตอรี่เพื่อใส่โฟมข้างในออกอีกทีหนึ่งขั้นตอนนี้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสายแบตเตอรี่จะขาดเอาเหล็กปลายแหลมเหมือนเดิมครับค่อยๆดันมันออกมาก็จะสามารถแกะสายแบตเตอรี่ออกได้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาโฟมที่แถมมาจากคีย์บอร์ดคีย์คอนนะครับของเรานะฮะมาตัดให้มันพอดีครับแล้วก็ยัดกดไปตามช่องน็อตต่างๆนะครับกดไปเลยครับง่ายมากแล้วเราก็เจาะรูสำหรับแบตเตอรี่ให้เขานิดหนึ่งก็เรียบร้อยครับเสร็จที่เหลือเราก็เอาแปะวางๆนะครับพยายามให้มันได้เสียงซาวด์อะคูสติกที่มันค่อนข้างนุ่มๆแน่นๆนิดหนึ่งพอได้ที่แล้วเราก็ต่อสายแบตเตอรี่กลับคืนครับแล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยครับว่าไฟมันติดหรือเปล่าตรงนี้อย่าไปกดแรงมากนะครับวางให้มันพอดีล็อกตัวช่องสวิตช์บลูทูธโอเคไฟติดเรียบร้อยทีนี้ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการมอดเทปนะครับเอาเทปที่ได้มาเราเอามาแปะตามโซนต่างๆที่เป็นกดชิปสเปซบาร์หรือกดปุ่ม Enter นะครับถ้าใครหาไม่ได้จริงๆก็เอาพลาสเตอร์แปะแผลที่เป็นผ้านะครับมาแปะผมว่าอันนั้นน่าจะได้เสียงที่นุ่มกว่าด้วยทีนี้มาตัดขากันนะครับในส่วนของขาสแตปให้ตัดในโซนเล็กๆตามภาพนี้นะครับออกมันจะมี2ฝั่งครับนะครับตรงจุดที่มันจะทำให้เสียงกระเด้งแป๊กใช้แกะตัดเล็บตัดง่ายสุดครับหลังจากตัดแล้วจะเห็นความแตกต่างครับด้านซ้ายจะเป็นก่อนตัดด้านขวาจะเป็นหลังตัดแล้วมันจะไม่กระดิกแล้วเราลูบตัวสแตปด้วยไคลท็อก 2050G0 นะครับทาไปเลยครับส่วนที่เป็นตัวพลาสติกทั้งหมดทาไปให้หมดเลยแล้วเราก็ลูบตัวก้านเหล็กด้วยพามาแท็กนะครับจุ่มเลยฮะแล้วก็ใช้พวกกันป้ายตัวนี้จะมีความหนืดกว่าตัวไคลท็อกนะครับเราก็เลยจะแยกกันลูบตอนใส่กับคืนให้สังเกตดีๆนะครับหันด้านที่เป็นรู2รูออกมาด้านนอกแล้วค่อยสวมกลับเข้าไปแล้วค่อยใส่ก้านเหล็กเข้าไปตรงรูเดิมวิธีการใส่กับคืนก็ทำย้อนทางเดิมครับบิดเข้าหาตัวแทนเท่านี้ก็เสร็จการลูปสแตปเรียบร้อยครับแล้วเราก็ใส่กับคืนเพลทเข้าไปทุกชิ้นสังเกตจะเห็นมี
แปะเทปอีกเล็กๆน้อยๆนะครับตรงนี้มันก็จะช่วยลดเสียงแหลมๆของมันนะครับมีความเชื่ออย่างนั้นนะฮะอันเนี้ยผมยังใส่น้อยไปนิดนึงหลังจากทำคลิปเนี่ยผมไปใส่เพิ่มอีกมันก็จะเสียงแน่นขึ้นอีกนิดตอนนี้เราก็จะแกะสวิตช์เพื่อจะเอามาลูปนะครับทั้งหมด100ตัวนะครับแล้วก็ใช้ตัวที่แกะสวิตช์กดออกมาแยกเป็นแบบนี้ครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ลูปทีละชิ้นใช้น้ำยาในการลูปสปริงเทเข้าไปในกล่องครับแล้วก็เขย่าเพื่อให้น้ำยามันเกาะตัวสปริงทั่วๆกันนะฮะโอเคได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะลูปกันใช้น้ำยาคลายท็อก 2050G0 ในการลูปตัวสวิตช์เช่นเดิมครับโอเคเราซื้อที่จับมาแล้วเราแล้วก็เอามาใช้จับสักนิดหนึ่งนะครับทาไปครับ4ด้านทั้งตัวปุ่มสวิตช์แล้วก็ตัว housing ที่ใส่เขานะครับแต่จริงผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อไอ้ตัวจับมาครับเพราะสุดท้ายแล้วผมก็ไม่ใช้ครับทาไปบางๆนะครับจะใส่เยอะมากเสร็จแล้วก็ประกอบกับคืนครับผมทำอย่างนี้ครับ100ตัวเดี๋ยวตอนหลังๆผมก็จะไม่ได้ใช้ตัวจับแล้วนะครับเพราะรู้สึกว่ายิ่งใช้มันยิ่งช้ามันเพิ่มขั้นตอนนะครับผมก็แค่เอามือหยิบสวิตช์มาจับดีๆแล้วก็หมุนลูปแล้วก็ใช้นิ้วคีบตัว housing แล้วก็ลูปเสร็จแล้วผมก็ค่อยใช้ครีมครับหนีบสปริงเพื่อเอาสปริงมาหย่อนใส่ไปในตัว housing มันเนี่ยก็นิ้วหนีบแบบนี้ฮะแล้วก็ลูบไปผมรู้สึกมันง่ายกว่าเห็นไหมครับแท่นเนี่ยผมก็ไม่ได้เอามาวางอะไรด้วยซ้ำผมเทออกมาหมดแล้วผมก็ประกอบเสร็จผมก็เอากลับใส่กระป๋องนะครับแล้วเดี๋ยวทำเสร็จจนครบ100ตัวเดี๋ยวเราค่อยเอามาใส่ในคีย์บอร์ดอีกทีหนึ่งผมว่าแบบนี้ง่ายกว่าแล้วก็ประหยัดตังค์ไปหลายส่วนเลยครับแท่นนี่ถ้าตีเป็นราคาก็น่าจะหลายร้อยบาทอยู่ครับในเซ็ตเพราะเซ็ตนี้ทั้งหมดมันเกือบ 2,000 ได้ครับเซ็ตอุปกรณ์ลูปทั้งน้ำยาผู้กันความจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆก็ผู้กันสัก1อันครับน้ำยา3ตัวกระป๋องใส่สปริงก็ไม่ต้องก็ได้ครับใช้ถุงพลาสติกก็ได้เทน้ำยาใส่ถุงพลาสติกแล้วเขย่าเอาก็ได้ทีนี้ขั้นตอนการใส่สวิตช์ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะตอนที่กดลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ขาตัวขาทองแดงนะครับงอได้ซึ่งในคลิปนี้ก็งอไปหลายอันเหมือนกันครับเพราะว่าผมเข้าใจว่ามันน่าจะติดทุกอันแต่จริงๆแล้วไม่ทุกอันครับหลังจากประกอบเสร็จก็ลองเปิดไฟดูครับเข้าใจว่ามันติดแต่จริงๆแล้วมันควรจะไปเสียบสายแล้วก็กดทดสอบในเว็บไซต์ทดสอบปุ่มคีย์บอร์ดก่อนสักนิดหนึ่งโอเคแล้วเราก็ประกอบไปคีย์แคปที่ผมเลือกใช้ของ Yeezy นะครับตัวนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ1สีสวยนะครับวัสดุดีแล้วก็ปุ่มที่เขาให้มาเนี่ยมีหลากหลายครับโดยเฉพาะของคีย์คอนเนี่ยมันจะมีปุ่มอินเทอร์เน็ตคอนโทรลแล้วก็ชิปที่อยู่ด้านขวามือเนี่ยที่มันจะไซส์ไม่เท่ากันกับด้านซ้ายโชคดีเหลือเกินที่สั่งจากทางร้านนี้มาแล้วก็ทำให้ปุ่มมันพอดีนะครับแต่ยังเป็นภาษาไทยนะครับแฟนผมก็ใช้ได้ด้วยเนี่ยครับพอมาลองทดสอบปุ่มแล้วปรากฏว่ากดไม่ติดขางอผมก็ต้องมานั่งเอากรรไกรตัดเล็บดัดแต่ดัดไม่ยากครับแล้วเราก็เสียบกลับคืนเสร็จเรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง before after กัน
ก็จบไปแล้วนะครับการมอดคีย์บอร์ดเมื่อ2 ปีก่อนของผมนะครับหวังว่าทุกคนที่ดูกันก็คงจะเอาไปทำตามกันได้ไม่ยากนะครับผมในคลิปต่อไปทางลองไม้จะมีอะไรมาลองแล้วก็เอามารีวิวให้ดูแล้วก็สาธิตให้ดูเนี่ยก็รอติดตามชมกันคลิปต่อไปด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ